วัสดีค่ะน้องๆสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นพื้นฐานทีแบตเบื้องต้นนะคะเพื่อให้น้องๆเนี่ยใช้สำหรับทวนก่อนสอบได้นะคะโดยที่ทางสถาบันของเรานะคะจุฬาติวเตอร์เนาะก็จะมีการเรียนอยู่ทั้งหมด2แบบนะคะอันแรกก็คือจะเป็นแบบ private นั่นเองนะคะน้องๆสามารถเลือกติวเตอร์ได้นะคะซึ่งติวเตอร์ที่สอนเนี่ยก็จะมีหลายคนเลยนะคะทุกคนเนี่ยก็จะเรียนจบโทขั้นต่ำนะคะสามารถเลือกวันเวลาได้ตามที่น้องๆสะดวกเลยนะคะ กับอีกแบบหนึ่งก็คือจะเป็นคอร์สวิดีโอนั่นเองนะคะ อันนี้น้องๆสะดวกแบบไหนก็สามารถสอบถามพี่ๆเขาได้เลยนะคะ ตอนนี้เราก็มาเริ่มติวพื้นฐานเบื้องต้นกันนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มที่ type of chemical bond เนาะก็คือจะมาดูชนิดของพันธะว่าพันธะที่ออกในข้อสอบเนี่ยมันมีพันธะอะไรบ้างนะคะเริ่มที่อันแรกเลยก่อนอื่นเลยนะคะเราจะต้องมาดูก่อนว่าคำว่าพันธะเนี่ยแปลว่าอะไร ยกตัวอย่างเช่นน้องๆอะมีอะตอมอะตอม A อยู่อะตอมหนึ่งนะน้องๆมีอะตอม B อยู่อะตอมหนึ่งการที่2อะตอมเนี้ยมีพันธะเกิดขึ้นซึ่งกันและกันแบบนี้นะคะตรงเนี้ยเราจะเรียกเขา bonding นะเป็นการที่เราเชื่อมเขาเข้าด้วยกันซึ่งไอ้พันธะที่เกิดขึ้นในที่นี้มันจะแบ่งออกเป็นย่อยๆทั้งหมด3แบบนะคะแบบแรกเลยก็คือ metallic bond สำหรับเจ้า metallic bond เนี่ยก็คือจะเป็นการที่เราเอาโลหะนะคะไม่ว่าจะเป็นพวกหมู่1หมู่2หมู่3A เนาะรวมกับพวก transition นะคะ1 2 3A รวมกับ transition เนาะพวกเนี้ยเราจะเรียกว่า metallic bond นะคะซึ่ง metallic bond ในที่นี้ตัวอย่างเช่นอะไรบ้างเช่นโซเดียมก็เป็นการเอาอะตอมของโซเดียมเนี่ยมาเรียงติดกันไปเรื่อยๆ อย่างเงี้ยเราจะเรียกว่า metallic bond รวมไปถึงพวกโลหะผสมก็ได้เช่นกันนะคะ เช่น พวกทองเหลือง brass นะตรงนี้ก็คือจะเป็นการเอา copper ไปรวมกับซิงค์แบบนี้เป็นต้น อันนี้ก็จะเป็นพวก metallic bond ถัดมาพันธะที่2พันธะที่2เนี่ยเราจะเรียกเขาว่า ionic bond ตามชื่อเลยก็คือไอออนซึ่งคำว่าไอออนในที่นี้เนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นไอออนบวกและไอออนลบนะคะไอออนบวกและไอออนลบไอออนบวกเนี่ยส่วนใหญ่นะน้องๆดูตามชีตนะมันจะเป็นพวกหมู่1หมู่2หมู่3และถ้า transition ง่ายๆก็คือเขามักจะเป็นพวกโลหะนะคะเขามักจะเป็นพวกโลหะจะเป็นไอออนบวก ในขณะที่ถ้าเป็นพวก non-metal ก็คือพวกหมู่4หมู่5หมู่6นะคะหมู่4หมู่5หมู่6ทั้งหลายพวกนี้มันจะเป็นพวกประจุลบนั่นเองนะคะยกตัวอย่างเช่นอันแรกโซเดียมคลอไรด์เนี่ยโซเดียมคือหมู่1โซเดียมจะเป็นประจุบวก1คลอไรด์นะคะคือหมู่7คือลบ1นะโซเดียมกับคลอไรด์ตรงเนี้ยรวมกันก็เลยกลายเป็นไอออนิกนั่นเองนะคะถัดมา พันธะที่3พันธะที่3เรียกว่าพันธะ covalent นะคะ covalent คำว่า co คือการที่เราเนี่ยเอามาทำงานร่วมกันเอามาโคกันนะคะส่วนคำว่า valent ในที่นี้ก็คือ valent electron เพราะฉะนั้นคำว่า covalent ในที่นี้ก็คือการเอาอิเล็กตรอนมาใช้ร่วมกันนั่นเองนะคะการเอาอิเล็กตรอนมาใช้ร่วมกันซึ่งในที่นี้นะมันมักจะเป็นพวก non-metal นั่นเอง ยกตัวอย่างเช่นCO2 อย่างเงี้ย C อยู่หมู่4 O อยู่หมู่6 CO2 C อยู่หมู่4มี4 valence อิเล็กตรอน O อยู่หมู่6นะคะมี6 valence อิเล็กตรอน2อันนี้เนาะพอมันมารวมกันปุ๊บมันก็จะได้เป็น covalent แบบนี้นั่นเองนะคะโอเคนะตรงนี้ก็จะมีแบบฝึกหัดนิดหนึ่งนะคะเดี๋ยวพี่นิ้งจะทำไปพร้อมๆกับน้องๆตอนนี้เลยนะถ้าน้องๆคนไหนอยากลองทำเองก่อนกด stop คลิปไว้ก่อนเลยนะแล้วลองทำเองก่อนได้เลยมาดูที่แถวแรกนะคะแถวแรกคาร์บอนไดออกไซด์อันนี้คือหมู่4กับหมู่6มันต้องเอาอิเล็กตรอนมาโคกันแน่นอนถูกไหมคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนาะเป็น covalent ถัดมาอันที่2น้ำ พี่ก็ถือว่าไฮโดรเจนเป็นธาตุอะโลหะเป็น non-metal นะจับกับออกซิเจนตรงนี้เป็น covalent แน่นอนอันที่3โซเดียมคลอไรด์โซเดียมเนี่ยบวก1คลอไรด์ลบ1ตรงนี้เป็น ionic ข้อ4นะคะลูกตรงนี้ KMnO4 K เนี่ยมันเป็นประจุบวก1ส่วน MnO4 ตรงเนี้ยมันเป็นประจุลบ1ตรงนี้บวกกับลบมาดึงดูดซึ่งกันและกันเป็น ionic
ถัดมาข้อที่5 Copper นะคะ Copper เนี่ยมันจะเป็น Metallic ข้อ6อันนี้ระวังโดนหลอกนะดอกจันไว้ ข้อ6 AR คือ Argon คือหมู่8นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเขาเป็นหมู่8เนี่ยเขาจะต้องเป็น Covalent ถึงแม้ว่าเขาจะอยู่แค่ตัวเดียวก็ตามเขาจะเป็น Covalent นะคะเพราะว่าตรงเนี้ยมันเป็นหมู่8อะโลหะถัดมาข้อ7นะคะนิกเกิลเป็นโลหะ transition ตรงนี้เป็นประจุบวกส่วนคลอรีนเนี่ยมันเป็นประจุลบเป็น-1 เพราะฉะนั้นนิกเกิลคลอไรด์ในที่นี้นะคะเป็น ionic ข้อ8นะคะ C คือหมู่4 H คืออะโลหะและ O คือหมู่6ตรงนี้ทั้ง3ตัวเป็นอะโลหะทั้งหมดเอาอิเล็กตรอนมาแชร์ซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นตรงนี้คือ C6H12O6 นะคะเป็นน้ำตาลกลูโคสข้อ9 brass ในที่นี้คือทองเหลืองคือ copper และซิงค์นั่นเองตัวนี้เป็นโลหะนะคะโลหะ แล้วข้อสุดท้าย CuSO4 Cu เป็นประจุบวก SO4 เป็นประจุลบดึงดูดซึ่งกันและกัน CuSO4 เป็น ionic นั่นเองโอเคนะคะไปต่อนะถัดมาคราวนี้ naming of covalent compound เราจำเป็นที่จะต้องรู้จักชื่อของสารประกอบหรือเรียกชื่อสารประกอบให้ได้นะคะลูกเพราะว่าตรงเนี้ยถ้าเราเรียกชื่อไม่ได้บางครั้งโจทย์มันให้มาเป็นชื่อสารประกอบแต่ไม่ได้ให้สูตรเคมีมาแล้วถ้าน้องเรียกไม่ได้ มันจะมีปัญหาตรงที่ว่าน้องจะไม่รู้ว่าเขาคือสูตรอะไรถูกไหมคราวนี้เราลองดู naming of covalent พร้อมกันนะคะเวลาที่เราเจอสารประกอบ covalent อย่างที่บอกเนาะ covalent compound เนี่ยมักจะเป็นพวกหมู่4หมู่5หมู่6หมู่7หมู่8มาโคซึ่งกันและกันมาจับกันเพราะฉะนั้นตรงนี้นะสูตรเขาเนี่ยเลยมีได้หลายแบบยกตัวอย่างเช่นน้องอาจจะเจอ SO2 แบบ1:2หรือ SO3 แบบ1:3หรือ SF4 แบบ1:4หรือ SF6 แบบ1:6แบบนี้ก็ได้นะคะเป็นไปได้หมดเลยเนาะเพราะฉะนั้นนะคะลูกตรงนี้ เวลาที่เราเรียกชื่อสารประกอบ covalent 1เลยเราเลยจำเป็นที่จะต้องเรียกชื่อธาตุให้ถูกต้องก่อนและ2น้องต้องเรียกเลขห้อยนะคะน้องต้องเรียกเลขห้อยเราลองมาดูวิธีการเรียกพร้อมกันสมมติเรามีสารประกอบ1เช่น N2O5 สมมตินะคะอันนี้เป็นธาตุสมมติขึ้นมาตรงเนี้ย N ตัวแรกเนี่ยพี่จะแทนว่า A คือธาตุตัวแรกนะคะ2ในที่นี้พี่จะแทนเป็น X นะคะ2ในที่นี้พี่จะแทนเป็น x O พี่จะแทนเป็น b ส่วน5พี่จะแทนเป็น y แบบนี้เนาะถ้าน้องเจอธาตุตัวแรกนะคะหรือเจ้า A หรือเจ้า N ตรงเนี้ยเนี่ยนะให้น้องเรียกชื่อตามปกติได้เลยเช่นน้องเจอตัว N ก็เรียกไนโตรเจนน้องเจอตัว C ก็เรียกคาร์บอนอะไรประมาณนี้นะคะน้องเจอตัว O ก็เรียกออกซิเจนน้องเจอ Cl เรียกคลอรีนเขาเป็นธาตุชื่ออะไร น้องใช้ชื่อตัวนั้นได้เลยนะคะแต่ถ้าตัวหลังจำไว้อะไรก็ตามที่ชอบเดินตามหลังชาวบ้านแปลว่าเขาขี้อายให้จำแบบนี้ไปนะเดินตามหลังชาวบ้านแปลว่าเขาขี้อายเราจะเปลี่ยนเสียงของเขาเนี่ยลงท้ายด้วยเสียงอายนะคะเราจะเปลี่ยนเป็นเสียงอายยกตัวอย่างเช่นตัวนี้เดิมเคยชื่อว่าฟูออรีนนะคะตัวนี้เดิมเคยชื่อว่าฟูออรีน เราจะเปลี่ยนจากเสียง in ให้กลายเป็นเสียง I ซึ่งคำว่า I ในที่นี้พี่นิ้งขอเป็น id doc e นะห้ามเป็น t ห้ามเป็นทุกอย่างเลยต้องเป็น d doc ตัวเดียวเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ fluorine พี่ก็จะเปลี่ยนเป็น fluoride ออกซิเจนก็จะกลายเป็น oxide เป็นต้นนะคะคราวนี้เราเลขห้อยล่ะเลขยังไงนะเลขห้อยเขาก็บอกว่าเขาจะเลขตามนี้เลยก็คือ 1เราจะเรียกเขาว่า mono ส่วนใหญ่คำว่า1เนี่ยมันจะเป็นคำว่า mono อยู่แล้วใช่ไหมเช่น monotone monochrome อะไรแบบนี้นะคะ1แปลว่า mono 2ได3ไตร4เตตะนะคะ2ได3ไตร4เตตะ5เพนตะ6เฮกซา7เฮปตะเด็กๆลองสังเกตนะตั้งแต่5เป็นต้นไปมันจะเป็นพวก5เหลี่ยม6เหลี่ยม7เหลี่ยม8เหลี่ยม9เหลี่ยม10เหลี่ยมนะคะอย่างตรงเนี้ย5เหลี่ยมมันก็คือ Pentagon เนี่ยเราก็จะเรียกเขาว่า Penta 6เหลี่ยมเราจะเรียกว่า Hexagon เนี่ยมันก็จะเป็น Hexa 7เหลี่ยม Hepta 8เหลี่ยม Octa 9เหลี่ยม Nona 10เหลี่ยม Deca แบบนี้เป็นต้นคราวนี้วิธีการเรียกจากสูตรของสารประกอบนี้ลำดับการเรียกก็คือ X ตามด้วย A ตามด้วย Y ตามด้วย B แบบนี้เลย X ตามด้วย A
ตามด้วย Y ตามด้วย B เพราะฉะนั้นอย่างกรณีข้างบนกรณีนี้นะ N เนี่ยมันห้อย2อยู่พี่จะเรียกเลขห้อยก่อนถูกไหมพี่ก็เรียกไปเลยห้อย2คือไดนะคะ2คือได A ด้วยความที่ว่า N ข้างบนมันคือไนโตรเจนเราก็เรียกไปเลยไดไนโตรเจนเพราะว่าธาตุตัวแรกเรียกตามปกติ ถัดมาเลขตัวหลังนะคะเลขตัวหลังตัวนี้เขาห้อย5ตัวข้างบนเขาห้อย5คืออะไรนะ5คือเพนตะเราก็เขียนไปเพนตะเพนตะอะไรเพนตะแล้วตัวนี้คือออกซิเจนก็กลายเป็นออกไซด์นะคะไดไนโตรเจนเพนตะออกไซด์เป็นต้นโอเคนะคราวนี้เราลองไปดูถัดมาเขาก็เลยบอกว่าเขาจะมีข้อยกเว้นนิดหนึ่งก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่ธาตุตัวแรกนะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่ธาตุตัวแรกห้อย1ให้น้องๆเรียกชื่อธาตุอย่างเดียวไม่ต้องเรียกเลขห้อยนะแต่ถ้าเกิดว่าธาตุตัวแรกห้อย2 3 4 5 6โอเคน้องเรียกไดไตรเตตะแบบนี้ตามปกติส่วนธาตุตัวหลังถ้าห้อย1น้องก็ต้องเรียกโมโนยกตัวอย่างเช่น C กับ O แบบนี้ ตัวแรกก็ห้อย1ตัวหลังก็ห้อย1แต่ตัวแรกอย่างที่บอกห้อย1น้องไม่ต้องเรียกเลข1ตรงนี้น้องเรียกชื่อ C ตัวนี้เลยคาร์บอน O ห้อย1ก็คือโมโนโมโนอะไรโมโนออกซิเจนก็คือออกไซด์คาร์บอนโมโนออกไซด์นะคะ C อันนี้ตัวที่2เหมือนกัน C ตัวนี้ห้อย1เหมือนกันก็เรียกแค่คาร์บอนคาร์บอนอะไรไดและออกไซด์นะคะส่วนตัวนี้ N2O ตัวแรกห้อย2น้องต้องเรียกเลขห้อยแล้วไดไนโตรเจนตรงนี้ห้อย1โมโนออกไซด์นะคะไปต่อนะคะคราวนี้เราลองดู compound ตรงนี้กันพี่อาจจะไม่ได้เฉลยทุกข้อนะเด็กๆลองไปทำนะตรงนี้แบบฝึกหัดไม่ยากใช้วิธีตามที่สอนไปเลยนะคะอย่างข้อแรกเนี่ยพี่เฉลยไปแล้วเนาะในตัวอย่างเราไปดูข้อที่2พร้อมกัน ข้อที่2นะคะอย่างตัวนี้ N มันห้อย1นะ N มันห้อย1เพราะฉะนั้นตรงนี้น้องๆเรียกไปเลยไนโตรเจนนะคะไนโตรเจนตัวนี้ห้อย3เป็นไตรไตรคลอไรด์ตามนี้นะคะไนโตรเจนไตรคลอไรด์ข้อ3ตัวนี้ห้อย1ก็ไม่ต้องเรียกเลข1เหมือนกันก็เป็นคาร์บอนคาร์บอนอะไรคาร์บอนเตตะนะคะเตตะคลอไรด์ แบบนี้เป็นต้นโอเคเนาะตรงนี้ไม่ยากขออีกสักข้อหนึ่งแล้วกันนะคะเดี๋ยวมาข้อ7นะลูกข้อ7นะคะข้อ7เนี่ย Cl มันห้อย2ก็จะกลายเป็นไดคอลีนถูกไหมคะไดคอลีนเพราะมีคอลีน2ตัวไดคอลีนเฮปตะออกไซด์ประมาณนี้นะคะโอเคนะตรงนี้พอได้อยู่เนาะวิธีการเรียกก็จะเป็นประมาณนี้ ถัดมาหัวข้อถัดไปนะคะหัวข้อถัดไปเนี่ยจะเป็นการเขียนสูตรสารประกอบไอออนิกนะคะจะเป็นการเขียนสูตรสารประกอบไอออนิกเด็กๆดูพร้อมกันนะคราวนี้ไอออนคืออะไรไอออนนะคะจะเป็นกลุ่มก้อนของอะตอมนะหรือจะเป็นแค่ธาตุตัวเดียวๆก็ได้ แต่คำว่าไอออนเนี่ยมีคีย์เวิร์ดที่สำคัญเลยนะคะมีคีย์เวิร์ดที่สำคัญเลยก็คือคำว่าไอออนเนี่ยจะต้องมีชาร์จนะคะจะต้องมีชาร์จหรือพูดง่ายๆจะต้องมีประจุนะคะจะต้องมีประจุคือในที่เนี้ยประจุอะน้องจะเป็นประจุบวกหรือประจุลบก็ได้ด้วยนะเช่นโซเดียมบวก1คลอรีนลบ1นะคะหรืออาจจะเป็นกลุ่มก้อนประจุบวก NH4 บวก1นะคะหรืออาจจะเป็นกลุ่มก้อนประจุลบอื่นๆบ้างก็ได้เช่น SO4 2ลบได้หมดเลยเนาะขอให้ตรงเนี้ยเขามีประจุโผล่ขึ้นมามีประจุมีประจุมีประจุแบบนี้ขึ้นมาเมื่อไหร่เราจะถือว่าเขาเป็นไอออนนะคะเราจะถือว่าเขาเป็นไอออนซึ่งหลักการเขียนสูตรสารประกอบไอออนิกโดยทั่วไปจะมีหลักการตามนี้ คอนเซปต์เลยนะลูกคือไอออนน่ะไอออนิกอะมันคือการเอาไอออนบวกกับลบมาดึงดูดซึ่งกันและกันซึ่งไอออนเนี่ยมันจะต้องมีตัวหนึ่งที่เป็นบวกอีกตัวเป็นลบถูกไหมคะเราจะเอาบวกกับลบตรงเนี้ยมาไขว้กัน
ยกตัวอย่างเช่นพี่นิ้งบอกว่าพี่นิ้งมี AN บวกขอเขียนเป็นตัวเลขจริงๆแล้วกันน้องจะได้มองเห็นภาพเนาะเช่นตรงนี้พี่นิ้งบอกว่าพี่นิ้งมี A 2บวกแบบนี้นะคะพี่นิ้งมี A 2บวกส่วน B ในที่นี้พี่นิ้งเป็น B 3ลบแล้วกันเวลาที่เราเขียนสูตรสารประกอบไอออนิกนะคะให้เราเอา A กับ B ตรงเนี้ยไขว้กันโดย ตรงนี้มันจะมาอยู่ตรงนี้นะคะส่วนตัวนี้มันจะมาอยู่ตรงนี้ มันจะเอาประจุของตัวหนึ่งเนี่ยไปอยู่ข้างล่างอีกตัว เอาประจุของอีกตัวหนึ่งไปอยู่ข้างล่างอีกตัวเนี่ยไขว้กันแบบนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้ก็คือ A ห้อย3 B ห้อย2แบบนี้ได้เลยนะคะแบบนี้ได้เลยคราวนี้เราลองมาดูกฎนิดหนึ่งอย่างกฎข้อที่1เนี่ยเขาบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่เราเขียนสูตรของสารประกอบไอออนิกจำไว้เลยนะ positive charge จะต้องมาก่อน negative charge เสมอ positive charge จะต้องมาก่อน negative charge เสมอ แต่มีข้อยกเว้นอยู่กรณีหนึ่งก็คือถ้ามันเป็นเกลือของกรดคาร์บอกซิลิกคาร์บอกซิลิกคือ COH แบบนี้เนาะเกลือของเขาเนี่ยจะเป็นแค่ COO ลบ ถ้ามันมีเกลือของคาร์บอกซิลิกให้เขียนเกลือของคาร์บอกซิลิกนะคะก่อนเป็นประจุลบก่อนประจุบวกซึ่งน้องบอกว่าเกลือคาร์บอกซิลิกคืออะไรเด็กๆจำไปเลยลูกตัวที่ออกข้อสอบบ่อยก็จะมี CH3COO ลบหรือ HCOO ลบ2ตัวเท่านั้นที่ออกข้อสอบบ่อยนะคะตรงเนี้ยเราจะเขียนประจุลบ ก่อนค่อยบวก แต่ถ้าเป็นไอออนิกตัวอื่นๆจะเขียนบวกก่อนค่อยเขียนลบตามนี้นะคะ ถัดมานะคะข้อ2 The formula is derived by crossing the number between the positive ion and negative ion ถูกไหมอย่างที่บอกก็คือสูตรเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการที่เราเอาประจุบวกกับประจุลบเนี่ยไขว้กัน แต่ถ้าประจุบวกกับประจุลบในที่นี้สามารถตัดทอนให้เป็นสัดส่วนอย่างต่ำได้อีกให้ตัดทอนนะคะยกตัวอย่างเช่น Ca 2บวกน้องเอาไปไขว้กับ O 2ลบถ้าน้องบอกว่าตรงนี้นะคะน้องต้องการไขว้กันไขว้1ไขว้2สิ่งที่เราจะได้ก็คือ Ca 2 O 2นั่นเองนะคะ Ca 2 O 2แต่ตรงเนี้ยมันยังสามารถตัดทอนได้อีก ถ้ายังสามารถตัดทอนได้อีก ตรงนี้จะเหลือแค่ CaO แบบนี้เลยนะตัดทอนอย่างต่ำได้เมื่อไหร่ให้ตัดทอนเขาออกไปด้วยนะคะ คราวนี้เราลองไปดูตัวอย่างพร้อมกันก่อนที่จะไปตัวอย่างหน้านี้ค่ะลูกเด็กๆคะหน้านี้น้องๆอาจจะต้องเอาไปต้มกินเนาะหน้าเนี้ยยังไงก็ออกข้อสอบแล้วคือพี่จะบอกว่ามันคือการจำได้ทำได้มันเรียกไม่ได้กับการจำนะครึ่งหนึ่งของเคมีเนี่ยมันคือการท่องจำนะคะส่วนอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยโอเคมันจะเป็นการเข้าใจและการคำนวณแต่มันเรียกไม่ได้จริงๆกับการท่องจำ มันเหมือนกับตอนเนี้ยเรากำลังเรียนภาษาใหม่อยู่แล้วเราจำเป็นที่จะต้องจำตัวอักษรกับคำศัพท์ประมาณนี้เลยนะคะหน้านี้คล้ายๆกันเนาะเพราะฉะนั้นหน้าเนี้ยยังไงก็ออกข้อสอบอยากให้เด็กๆเนี่ยค่อยๆไปท่องนะคะค่อยๆเขียนก็ได้เขียนผ่านมือจะจำได้เราลองมาดูพร้อมกันว่าไอออนเนี่ยมีอะไรบ้างคราวนี้เหมือนเดิมเลยไอออนมันก็ต้องแบ่งออกเป็นไอออนบวกถูกไหมคะและไอออนลบนะคะไอออนบวกและไอออนลบ จำไว้ว่า cat ion ไม่ใช่ cation นะลูกมีเด็กเรียกว่า cation เพราะว่านี่ไง cation ใช่ไหมคะพี่ไม่ใช่ค่ะลูกเราแบ่งตามนี้นะ cat ion นะคะ cat ion กับ an ion cat กับ an นะคะประจุบวกและประจุลบนะคะประจุบวกและประจุลบคราวนี้เด็กๆลองดูนะประจุบวกเนี่ยมันจะมีหมู่จริงๆจังๆอยู่แค่3กลุ่มนะคะกลุ่มแรกก็คือจะเป็นกลุ่มที่มีประจุเพียงค่าเดียวนะกลุ่มแรกจะเป็นกลุ่มที่มีประจุเพียงค่าเดียวในที่นี้ก็คือจะเป็นพวกโซเดียมหมู่1 หมู่1จะเป็นบวก1เสมอหมู่2เช่นแคลเซียมแบริเลียมหมู่2จะเป็นบวก2เสมอหมู่3จะเป็นบวก3เสมออีกรอบนะคะหมู่1จะเป็นบวก1เสมอหมู่2จะเป็นบวก2เสมอหมู่3จะเป็นบวก3เสมอนะคะและเราจะมีธาตุ transition อยู่ทั้งหมด2ธาตุเนาะนั่นก็คือ
Ag กับ Zn นะ Ag เนี่ยจะเป็นบวก1เสมอและ Zn จะเป็น2บวกเสมอตามนี้นะคะ ถัดมา multiple charge นะคะ multiple charge multiple charge ในที่นี้ก็คือตัวที่มีประจุหลายค่า ส่วนใหญ่ในที่เนี้ยมันก็จะเป็นพวกธาตุ transition นะส่วนใหญ่ในที่นี้ก็จะเป็นพวกธาตุ transition ซึ่งพวกธาตุ transition เด็กๆไม่จำเป็นที่จะต้องไปสนใจหรือจำว่าเขามีcharge เป็นอะไรบ้าง เป็นบวก2บวก3บวก6อะไรแบบเนี้ยไม่ต้องไปจำ เดี๋ยวเราจะสามารถรู้ได้จากตัวที่อยู่ข้างๆกับเขา ยกตัวอย่างเช่น พี่นิ้งบอกว่าพี่นิ้งมี CuO กับ Cu2O แบบนี้นะคะ สมมติว่าออกซิเจนน้องๆรู้แล้วว่ามักจะเป็นตัวละ-2นะทั้งก้อนเนี่ยมันจะต้องรวมกันเท่ากับ0ถูกไหมแปลว่าคอปเปอร์ตัวเนี้ยคือบวก2แปลว่าคอปเปอร์ตัวเนี้ยมี2ตัวจะรวมกับ-2ตรงเนี้ยแล้วกลายเป็น0ได้แปลว่าคอปเปอร์ตัวนี้ต้องตัวละบวก1แบบนี้เป็นต้นนะคะแบบนี้เป็นต้น และกลุ่มที่3นะคะก็คือกลุ่ม radical นะคะกลุ่ม radical กลุ่ม radical ก็คือจะเป็นกลุ่มก้อนของประจุบวกนั่นเองเช่น NH4 บวก1แอมโมเนียมไอออน H3O บวกนะคะไฮโดรเนียมไอออนและหมู่ต่างๆเนาะหมู่1หมู่2หมู่3จะเป็นบวก1บวก2บวก3เสมอนะคะหมู่4จะเป็นบวก-4หมู่5หมู่6หมู่7จะเป็น-3-2-1นั่นเองตามนี้นะคะ คราวนี้เราลองมาดูทางประจุลบบ้าง ประจุลบกลุ่มแรกนะคะประจุลบกลุ่มแรกให้เราจำไปเลยประจุลบกลุ่มแรกเนี่ยมันจะมาแค่คนเดียวนะคะมันจะเป็น single radical นะคะมาแค่คนเดียวจะลงท้ายด้วยเสียง I เด็กๆจำแบบนี้ลูกตะแก้พี่นิ้งสอนการเรียกชื่อสารประกอบโคเ a นต์ใช่ไหมอะไรก็ตามที่อยู่ตามหลังเราจะลงท้ายด้วยเสียง I เช่นเดียวกันอะไรที่มาคนเดียวก็มักจะขี้อายเหมือนกันจะลงท้ายด้วยเสียง I นะคะจะลงท้ายด้วยเสียง I ถัดมานะคะยกตัวอย่างนิดนึงก่อนเช่นฟลูออรีนนะคะก็จะกลายเป็นฟลูออไรด์โบมีนก็จะกลายเป็นโบไมด์ออกซิเจนเป็นออกไซด์แบบนี้เป็นต้นถัดมากลุ่มของ radical กลุ่มของ radical เนี่ยอันเนี้ยออกข้อสอบบ่อยมากซึ่งมันจะมีอยู่2เสียงก็คือลงท้ายด้วยเสียง ate นะคะและลงท้ายด้วยเสียง ite นะคะ ate และ ite กลุ่มแรกเลยนะลงท้ายด้วยเสียง ate พี่นิ้งแนะนำให้น้องๆจำตรงนี้ให้ได้เพราะถ้าเกิดน้องๆจำตรงนี้ได้กลุ่มที่เป็นเสียง ite จะง่ายนะคะยกตัวอย่างเช่นตัวแรก nitrate NO3 ลบ1ไนเตรตนะคะ NO3 ลบ1ไนเตรตถัดมา SO42 ลบซัลเฟต SO42 ลบซัลเฟตส่วน P คือฟอสฟอรัสเนาะก็จะกลายเป็น PO43 ลบชื่อฟอสเฟต PO43 ลบชื่อฟอสเฟตส่วนตัวนี้ BO33 ลบชื่อบอเรตถ้าเด็กๆจำได้ทั้งเลขห้อยนะและจำได้ทั้งประจุของกลุ่มที่เป็นเอทแล้วกลุ่มที่เป็นไอซ์ นะจำง่ายมากก็คือตรงเนี้ยเราแค่เปลี่ยนจากเสียงเอกกลายเป็นเสียงไอแล้วโอน้อยลง1ตัวนะคะอีกรอบหนึ่งนะทุกครั้งที่โอน้อยลง1ตัวจะเปลี่ยนจากเสียงเอกไปเป็นเสียงไอตามนี้นะถัดมาอันนี้ก็คือตระกูลคอเลตนะคะคอเลตคือ ClO3 ลบ1อันนี้คอไลท์ ClO2 ลบ1ถัดมา ClO4 ลบ1จะชื่อว่าเปอร์คอเลตเปอร์คอเลตส่วน ClO ลบเราจะเรียกว่าไฮโปคอไลต์นั่นเองนะคะและกลุ่มสุดท้ายก็จะเป็นพวกกลุ่มเบตเตอเลตและก็คือ OH ลบไฮดรอกไซด์ CNO ลบไซยาไนด์ OCN ลบไซยาเนตระวัง2ตัวนี้ดีๆนะไซยาไนด์และไซยาเนตนะคะไซยาเนตตัวนี้มี S โผล่มาจะชื่อว่าไทโอไซยาเนตนะคะแล้วก็ CH3CO ลบเรียกว่าแอซิเตตเป็นต้นคราวนี้เดี๋ยวเราลองเขียนสูตรกันอะอย่างข้อตรงนี้พี่ขอข้อ6เลยข้อ1ก่อนเลยข้อ1นะคะโซเดียมบวก1 S2 ลบไขว้ Na2S ถูกไหมคะ Na2S ถัดมา Al กับ Br บวก3กับ Br ลบ1ไขว้ตรงนี้ Al Br ห้อย3แบบนี้เป็นต้นเราลองไปดูอีกฝั่งหนึ่งที่มันเป็นกลุ่มก้อนยกตัวอย่างเช่น
ลิเธียมไนไตรต์ไนไตรต์คือ NO2-1 ตรงนี้ลิเธียมก็บวก1พอดีเลยกลายเป็น LiNO3 นะคะหรืออย่างตัวนี้แคลเซียมแคลเซียม2บวกถูกไหมคะคู่กับเปอร์คลอไรด์ClO4-1ไขว้นะคะตรงนี้จะกลายเป็น Ca เนาะ ClO4 แล้วก็ห้อย2คือถ้ามันเป็นกลุ่มก้อนด้านหลังแล้วมันห้อย2ขึ้นไปให้วงเล็บทั้งกลุ่มก้อนนะคะให้วงเล็บทั้งกลุ่มก้อน ถัดมานะคะการอ่านชื่อสารประกอบไอออนิกการอ่านชื่อสารประกอบไอออนิกที่จะบอกว่าอ่านเหมือน covalent เป๊ะๆเลยนะคะอ่านเหมือน covalent เป๊ะๆเลยแต่ไม่ต้องเรียกเลขห้อยนะคะไม่ต้องเรียกเลขห้อยนะยกตัวอย่างเช่น Al2S3 แล้วก็เรียกชื่อธาตุตัวแรกเลย Al คืออลูมิเนียม S3 คือซัลไฟด์อลูมิเนียมซัลไฟด์อย่างตัวนี้ NaNO3 Na คือโซเดียม NO3 นะคะคือไนเตรตก็โซเดียมไนเตรตแบบนี้ได้เลยส่วนถัดมา CaPO4 นะคะเราก็เรียกตามปกติได้เลยแคลเซียมฟอสเฟตแบบนี้เป็นต้น ถัดมาไปต่อที่แบบฝึกหัดกันนิดหนึ่งนะคะคราวนี้เราลองมาดูแบบฝึกหัดพร้อมกันเนาะว่าตรงเนี้ยเราเรียกชื่อยังไงบ้างเดี๋ยวพี่จะทำแค่บางข้อเหมือนเดิมนะลูกแล้วเดี๋ยวข้อไหนที่ไม่ได้ทำเนี่ยน้องลองไปทำเองนะคะคราวนี้มาที่ข้อแรกเลยเนาะข้อ1ตัวนี้นะคะหลายๆคนอาจจะงงว่าเอ๊ะ Ba คืออะไร Ba คือแบเรียมนะคะ Ba คือแบเรียม OH มาจากใครมาจาก OH ลบนะคะตรงนี้ชื่อว่าไฮดรอกไซด์ นะแบเรียมไฮดรอกไซด์ถัดมาเอาข้อ3ตัวนี้มาจาก NH4 บวกกับ PO4 3ลบนะคะตัวนี้ชื่อว่าแอมโมเนียมฟอสเฟตนะคะฟอสเฟต น้องๆอาจจะต้องไปจำนะไอ้หน้าเมื่อกี้ที่เป็นประจุบวกกับลบพี่อาจจะไม่ได้อธิบายละเอียดในคลิปนี้ด้วยความที่ว่าคลิปนี้มันเป็นคลิปสรุปนะคะแต่หน้าเมื่อกี้เด็กๆไปท่องนะเพราะว่ายังไงมันก็ออกข้อสอบแน่นอนท่องได้ทำได้สอบได้นะคะถัดมานะคะขอเป็นข้อนี้ค่ะข้อ8ตัวนี้ Ca Ca คือ Ca2 บวกแคลเซียมถูกไหมแคลเซียมนะคะแคลเซียมและตัวนี้เด็กๆค่ะลูก ลองดูหน้าเมื่อกี้ก็ได้ มันคือ CO3 ลบ1มันคือคอเลตนั่นเองนะคะมันคือคอเลตโอเคนะตามนี้เลยนะคะที่เหลือลองไปทำเองเพราะไม่ยากแล้วถัดมา solubility of ionic compound ก็คือเราจะดูความสามารถในการละลายน้ำของสารประกอบไอออนิกนะคะอันแรกเลยนะลูกพี่นิ้งจะขอพูดถึงตัวที่ละลายน้ำแน่นอน100%ก่อนพอละลายน้ำทั้งหมดแล้วเดี๋ยวพี่จะไปเรื่องการตกตะกอนเนาะหรือเป็นพวก participate นั่นเองนะคะตัวที่ละลายน้ำนะคะตัวที่ละลายน้ำเนี่ยมันจะมีทั้งหมด7ข้อแต่ถ้าจะให้จำจริงๆเนี่ยจะให้จำแค่6ข้อพอเนาะจะให้จำแค่6ข้อพออะมาดูพร้อมกันข้อ1หมู่1ทุกชนิดนะคะหมู่1ทุกชนิดละลายน้ำเสมอนะหมู่1ทุกชนิดละลายน้ำเสมอ นะคะ All Group 1 metal compounds are soluble such as นะ sodium chloride เนี่ยเห็นเปล่ามีโซเดียมมีหมู่1ลิเธียมซัลเฟตเนี่ยมีหมู่1โพแทสเซียมฟอสเฟตเนี่ยมีหมู่1แต่มีตัวยกเว้นนะคะตัวยกเว้นในที่นี้ก็คือ KClO4 นะคะ KClO4 ตัวนี้ จะไม่ละลาย เป็นเพียงตัวเดียวเลยที่จะไม่ละลาย ทำไมถึงไม่ละลายอะคะพี่นิ้ง เพราะว่าตัวเนี้ยมันมีประจุบวกกับประจุลบที่มีขนาดใกล้เคียงกันนะคะ มีประจุบวกกับประจุลบที่มีขนาดใกล้เคียงกัน เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันเลยดึงดูดกันได้ดีช่องว่างค่อนข้างน้อย เขาก็เลยไม่แยกออกจากกันนั่นเองนะคะ ถัดมาข้อ2 All ammonium ion นะคะ compound นะ NH4 บวก compound นะคะละลายน้ำเสมอไม่มีข้อยกเว้นเจอแอมโมเนียมอยู่ในสารประกอบเมื่อไหร่จำไว้เลยสารประกอบนั้นละลายน้ำแน่นอนถัดมาข้อ3ไนเตรตนะคะลูกเจอไนเตรตไอออนละลายแน่นอนไม่มีข้อยกเว้นเช่นกันเนี่ยเจอไนเตรต
ข้อ4 5 6นะคะลูก4เป็น2พี่น้องตระกูล Collate และ Perchlorate เจอ Collate และ Perchlorate เมื่อไหร่ละลายน้ำ100%เช่นแคลเซียม Chlorate สโตนเซียม Perchlorate แบบนี้เป็นต้นนะคะและยกเว้นตัวเดียวกันเลยก็คือโพแทสเซียม Perchlorate เห็นไหมข้อนี้กับข้อเนี้ยมันยกเว้นเหมือนกันเนาะมันคือข้อยกเว้นตัวเดียวกันเพราะฉะนั้นน้องจำข้อ1ได้ น้องก็จำข้อ4ได้นะคะถัดมาข้อ5คลอไรด์โบรไมด์ไอโอไดด์นะคะเมื่อไหร่ก็ตามหมู่7รวมตัวกับหมู่2หมู่7รวมตัวกับหมู่2เป็นสารดูดความชื้นนะคะเป็นสารดูดความชื้นละลายน้ำเสมอข้อ6ค่ะแอซิเตตตรงนี้เลข3เป็นเลขห้อยนะแอซิเตตไอออน CH3COO ลบนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีแอซิเตตอยู่ในโครงสร้างละลายแน่นอน มีข้อยกเว้นเพียงตัวเดียวก็คือ Silver Acetate Ag ตัวเนี้ยเราจะเรียกเขาว่า Silver นะเขาคือเงิน Silver Acetate ตัวนี้เป็นตะกอนนั่นเอง ส่วนข้อ7อะพี่คิดว่าไม่ต้องจำนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปซ้ำกับการตกตะกอนนะมันจะไปซ้ำกับการตกตะกอนคราวนี้มาดูต่อเลยเนาะการตกตะกอนการตกตะกอนนะคะการตกตะกอน ตัวที่ตกตะกอนมีอะไรบ้าง ข้อ1เลยหมู่2นะคะหมู่2หมู่2จับกับคาร์บอเนตซัลเฟตฟอสเฟตไฮโดรเจนฟอสเฟตหมู่2จับกับคาร์บอเนตซัลเฟตฟอสเฟตไฮโดรเจนฟอสเฟตตรงเนี้ยตกตะกอนแน่นอนนะคะยกตัวอย่างเช่น CaCO3 ตรงนี้ก็คือหินปูน BaSO4 ตรงนี้ก็คือตะกอนนะคะยกเว้น MgSO4 เฉพาะตัวนี้นะคะลูกจะไม่สามารถจะเขาเรียกว่าจะละลายน้ำจำอย่างงี้เนาะจะละลายน้ำเพราะตัวเขาเนี่ยใช้ในการทำพวกยาสีฟันนะคะยังไงมันก็ต้องละลายน้ำถัดมานะคะข้อ2หมู่7จับกับ Silver Mercury Lead นะคะ Silver Mercury Lead ตกตะกอน100%ไม่มีข้อยกเว้นเลยนะคะ Silver Mercury Lead ถัดมาข้อ3นะคะพี่นิ้งให้จำอย่างงี้ transition metal เนาะ transition metal transition metal จับกับออกไซด์ซัลไฟด์ไฮดรอกไซด์นะคะ transition metal จับกับออกไซด์ซัลไฟด์ไฮดรอกไซด์ตัวนี้ตกตะกอน100%และไม่มีข้อยกเว้นเช่น copper oxide นะคะ FeS แบบนี้เป็นต้นเนาะและข้อ4นะคะ lead เนาะ lead ก็คือ Pb นะคะ lead ก็คือ Pb lead to sulfate sulfate เนี่ยในที่เนี้ยมันคือ SO4 2ลบตัวเนี้ยเราจะถือว่าเป็นขั้วไฟฟ้าตะกั่วตัวนี้ก็เลยไม่ละลายน้ำนะคะเดี๋ยวเราลองดูพร้อมกันเนาะ NH4 ห้อย2 SO4 ตัวนี้ละลายหรือไม่นะคะเด็กๆลูกตัวนี้นะมันมี NH4 บวกซึ่งพี่นิ้งบอกแล้วเนาะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีสารประกอบ NH4 บวกตัวนั้นละลายแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยละลายพี่นิ้งขอติ๊กถูกเนาะนะตัวไหนละลายติ๊กถูกตัวไหนไม่ละลายเดี๋ยวจะกากบาทแทนนะคะถัดมา CaCO3 นะคะลูก CaCO3 Ca ในที่นี้คือหมู่2ถูกไหมคะ Ca ในที่นี้คือหมู่2 CO3 ในที่นี้คือคาร์บอเนต CO3 2ลบนะคะ CO3 2ลบเพราะฉะนั้น CaCO3 ตัวนี้ไม่ละลายน้ำเนาะตัวนี้ไม่ละลายน้ำถัดมา KClO4 ตัวนี้คือข้อยกเว้นเพราะฉะนั้นตัวนี้ไม่ละลายน้ำถูกไหมคะตัวนี้ไม่ละลายน้ำและ MgSO4 ตัวนี้ก็เป็นข้อยกเว้นตัวนี้ละลายน้ำได้เป็นต้นนะคะโอเคเนาะตรงนี้ไม่ยาก ไปต่อนะคะข้ออื่นๆเด็กๆลองดูนะว่ามันเข้าข่ายคุณสมบัติข้อไหนบ้างนะไปต่ออีกเรื่องหนึ่งคราวนี้ solubility ของสารประกอบ covalent บ้างมี ionic แล้วก็จะต้องมี covalent นะคะเราจะต้องแยกให้ได้ด้วยนะว่าอันไหนเป็น covalent อันไหนเป็น ionic มี ionic แล้วก็จะต้องมี covalent คราวนี้สำหรับ solubility of covalent เนี่ยเขาบอกว่าให้เราใช้หลักการที่ชื่อว่า like dissolve like นะคะ like dissolve like ก็คือมีขั้วละลายในมีขั้วเนาะไม่มีขั้วละลายในไม่มีขั้วยกตัวอย่างง่ายๆเลยเช่นน้ำเนี่ยเราจะถือว่าเขาเป็นสารประกอบที่มีขั้ว
เอาไปรวมกับ ETOH ในที่นี้ก็คือเอทานอลก็คือเหล้านั่นเองนะคะหรือเป็นพวกแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์กับน้ำเนี่ยมีขั้วทั้งคู่พอเราเอามารวมกันเนาะมันก็จะเป็นตัวที่รวมกันได้เป็นสารเนื้อเดียวหรืออย่างกรณีของน้ำมันเนี่ยเป็นตัวที่ไม่มีขั้วนะคะแล้วก็ตัวนี้ C6H6 เนี่ยเราจะเรียกเขาว่าเบนซีนนะคะเบนซีนเบนซีนก็จะไม่มีขั้วเช่นกัน ไม่มีขั้วกับไม่มีขั้วมารวมกันตรงเนี้ยรวมตัวกันได้เป็นสารเนื้อเดียวแต่ถ้าเกิดตอนนี้นะคะเด็กๆเอาน้ำมารวมกันกับน้ำมันอันเนี้ยตัวหนึ่งจะเป็นโพลาร์มีขั้วอีกอันหนึ่งจะเป็น non polar ไม่มีขั้วเพราะฉะนั้นพอรวมกันเสร็จปุ๊บมันจะแยกเป็น2ชั้นแบบนี้เลยนะคะมันจะแยกเป็น2ชั้นแบบนี้เลยโอเคนะคะคราวนี้คำถามคือว่าแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าตัวไหนมีขั้วตัวไหนไม่มีขั้ว นะเขาก็เลยบอกว่าหลักการหรือวิธีดูเนี่ยมันจะสามารถดูได้ตามนี้1ก็คือตัวที่เป็น non-polar นะคะตัวที่เป็น non-polar จะมีแค่อะตอมของธาตุเพียงธาตุเดียวเช่น H ห้อย2 I ห้อย2 P ห้อย4 S ห้อย8อะไรก็ตามที่มันเป็นแค่ธาตุชนิดเดียวแบบนี้เราจะถือว่าตัวเขาเป็น non-polar ไม่มีขั้วนะคะอันที่2ก็คือจะเป็นสารประกอบไฮโดรคาร์บอนหรือพูดง่ายๆก็คือจะเป็นพวก CX HY นะคะ CX HY เมื่อไหร่ก็ตามที่เป็น CXHY จะเป็น X เท่าไหร่จะเป็น Y เท่าไหร่ไม่สนใจแต่ถ้าอยู่ในรูปนี้เมื่อไหร่ปุ๊บโอเคไม่มีขั้วข้อ3คาร์บอนเตตาคลอไรด์นะคะคาร์บอนเตตาคลอไรด์จริงๆแล้วพี่อยากใช้คำว่า CX4 มากกว่าโดยที่ X ทั้ง4แขนตรงเนี้ยเหมือนกันถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ X ทั้ง4แขนตรงนี้เหมือนกันพี่จะถือว่าเขาไม่มีขั้วตามนี้นะคะคราวนี้ observation of polar substance มีอะไรบ้าง1 ionic compound that are soluble in water ก็คือพวกที่ละลายน้ำเสมอ เช่นหมู่1เสมอนะคะหรือแอมโมเนียมเสมอหรือไนเตรตแบบนี้ หรืออาจจะเป็นพวกคลอเรตเปอร์คลอเรตจับกับหมู่2แบบเนี้ยพวกที่ละลายน้ำทั้งหมด เราจะถือว่าเป็นตัวที่มีขั้วถัดมานะคะอันที่2ไฮโดรคาร์บอนนะคะมันไม่มีขั้วใช่ไหม2กับ3พี่ให้ไปด้วยกันนะถ้าเป็น CHY เฉยๆมันไม่มีขั้ว แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็น CHY ที่มี O มี N มี Cl มี H ไม่ H ไม่เกี่ยวมี Cl มีตัวอื่นโผล่มาไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ได้และมีกี่ตัวก็ได้เด็กๆจำไปเลยนะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีตัวอื่นโผล่มาและเป็นตัวอะไรก็ได้มีกี่ตัวก็ได้อยู่ใน CHY มีขั้วแน่นอนเช่นตรงนี้ Cl โผล่มา2นะตัวนี้ Cl โผล่มา3แบบเนี้ยเป็นต้นอันเนี้ยมีขั้วแน่นอน นะคะหรืออย่างตัวเนี้ยโผล่ O ขึ้นมาอันนี้โผล่ทั้ง N ทั้ง H ขึ้นมาแบบเนี้ยมีขั้วแน่นอนนะคะและอันที่4ก็คือ water น้ำเป็นตัวทำละลายที่มีขั้วคราวนี้เราลองดูซิว่าข้อไหนเนี่ยสามารถละลายซึ่งกันและกันได้นะคะข้อไหนสามารถละลายซึ่งกันและกันได้อันแรกเลยโซเดียมคลอไรด์ในน้ำละลายซึ่งกันและกันได้ไหมอย่างโซเดียมคลอไรด์ตรงเนี้ยมีขั้วถูกไหมคะมีขั้วแน่นอน น้ำก็มีขั้วเพราะฉะนั้นละลายซึ่งกันและกันได้นะถัดมาพี่นิ้งขอเป็นข้อ2เลยโซเดียมคลอไรด์มีขั้วนะคะ NH4 ไม่มีขั้วเพราะฉะนั้นมันก็เลยละลายซึ่งกันและกันไม่ได้นะคะถัดมาเราลองไปดูข้อ4ดิข้อ4ไอ2นะคะไอ2อยู่กับเฮกเซนถูกไหมไอ2เนี่ยเป็นธาตุแค่ตัวเดียวอันเนี้ยไม่มีขั้ว อยู่กับ Hexane ตัวนี้เป็นพวก CHY อย่างที่บอก CHY ยังไงก็ไม่มีขั้วอันนี้ก็ละลายถูกไหมคะเพราะว่ามันไม่มีขั้วเหมือนกันทั้งคู่ถือว่าละลายนะคะหรืออย่างข้อ5ตัวเนี้ยเป็นธาตุแค่ชนิดเดียวยังไงก็ไม่มีขั้ว C CH4 ยังไงก็ไม่มีขั้วเพราะฉะนั้นตรงนี้ละลายกันได้นะคะละลายกันได้เป็นต้น โอเคเนาะตรงนี้เรื่องการละลายกันได้หรือไม่ได้น้องๆพอดูเป็นเนาะถัดมาหัวข้อสุดท้ายนะคะ balancing the equation อย่างอันเนี้ยยังไงก็ออกแน่นอนแล้วสมการเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ถ้าเราเขียนไม่ได้นะคะหรือทำผิดเนาะตรงเนี้ย
น้องๆจะไม่สามารถทำโจทย์ถัดไปได้ โดยเฉพาะเรื่อง Stoichiochemistry นะคะ เรื่องนั้นเนี่ยมันจะเป็นการคำนวณปริมาณสารสัมพันธ์ถูกไหม ถ้าน้องๆเขียนสมการไม่ได้ น้องๆก็จะดุลไม่ได้ เด็กๆก็จะหามวลโมเลกุล หาการเทียบ ratio อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เลยสักอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเราอาจจำเป็นจะต้องเขียนสมการให้ได้นะ โดยก่อนอื่นเลย ก่อนที่จะไปเขียนเรื่องสมการเนี่ย เราจะต้องรู้จักกับคำศัพท์ทั้งหมด3คำก่อนนะคะ เราจะต้องรู้จักกับคำศัพท์ทั้งหมด3คำก่อน1ก็คืออะตอมนะคะอะตอมอย่างที่บอกไปเนาะก็คือจะเป็นธาตุเดี่ยวๆยืนอยู่โดดเดี่ยวเดียวดายไม่มีใครมาสร้างพันธะเลยนะคะเป็น N ห้อยก็ไม่ได้นะต้องเป็นธาตุที่อยู่เดี่ยวๆเท่านั้นและมีเพียงชนิดเดียวอยู่โดดเดี่ยวเดียวดายอันเนี้ยเราจะเรียกว่าอะตอม ถัดมาโมเลกุลนะคะโมเลกุลมันจะเป็นการเอาธาตุตั้งแต่2ชนิดมารวมกัน โดยที่ธาตุที่เกิดขึ้นเนี่ยจะเป็นธาตุชนิดเดียวกันก็ได้ หรือต่างชนิดกันก็ได้นะคะ เช่น H2 P4 S8 CO NaCl อะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ ถัดมาอันที่3ก็คือก่อนที่จะไปอันที่3และโดยทั่วไปนะคะธาตุ ถ้ามันอยู่ในรูปไดอะตอมิกหรือพูดง่ายๆไดอะตอมิกก็คือมักจะเป็นพวกหมู่4หมู่5หมู่6หมู่7นะคะมันมักจะมีเลขห้อย2ตัวเนาะเช่นฟลูออรีนคลอรีนโบรมีนไอโอดีนนะคะออกซิเจนแล้วก็ไฮโดรเจนแบบนี้เป็นต้นมันมักจะมีเลขห้อยถัดมาข้อ3ไอออนไอออนอย่างที่พี่บอกว่าจะเป็นกลุ่มก้อนหรือจะเป็นประจุบวกหรือจะเป็นประจุลบก็ได้นะคะขอให้มันมีประจุเกิดขึ้นเท่านั้นเอง ถัดมาดู type of reaction กัน อันแรกเลยก็คือจะเป็นปฏิกิริยาการรวมตัวนะคะจะเป็นปฏิกิริยาการรวมตัว เป็นการเอาบอลทั้ง2ลูกนะคะหรือมากกว่านั้นเนี่ยมารวมเข้าด้วยกันจนเกิดเป็นสารประกอบใหม่ เช่น อันเนี้ยรวมกันแบบ1:1นะคะอันนี้รวมกันแบบ1:1คราวนี้นะคะลองมาดูอันที่2อันที่2เนี่ยเขามีสีฟ้า2อันเนาะสีเขียว1อันในกรณีเนี้ยมันจะรวมตัวกันแบบ2:1ก็ได้เช่นกันนะคะลองดูข้อที่1.1พร้อมกันข้อที่1.1เนี่ยแก๊สไฮโดรเจนนะคะรวมกับแก๊สออกซิเจนอย่างเช่นในกรณีนี้สิ่งที่เด็กๆได้ก็จะกลายเป็น H2O แน่นอนนะแล้วเด็กๆก็ดุลสมการให้เขานิดหนึ่ง การดึงสมการก็คือการทำให้ธาตุทั้ง2ฝั่งเนี่ยเท่ากันนะคะทำให้ธาตุทั้ง2ฝั่งเนี่ยเท่ากันถัดมาข้อ1.2แก๊สไฮโดรเจนนะคะและแก๊สคลอรีนเวลาที่รวมกันมันจะกลายเป็น HCl แล้วก็ใส่2ข้างหน้าแบบนี้เป็นต้นนะคะถัดมาสมการการสลับคู่เนาะสมการการสลับคู่ก็คือเราจะเอาบวกไปคู่กับลบแล้วก็จะเอาลบมาคู่กับบวกแค่นั้นเลยยกตัวอย่างข้อแรกเลยค่ะเช่นโพแทสเซียมไอโอไดด์นะคะกับซิลเวอร์ไนเตรตต้องเขียนไนเตรตให้ถูกต้องตัวนี้เป็นบวก1ตัวนี้เป็นลบ1ตัวนี้เป็นบวก1ตรงนี้เป็นลบ1นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าสลับคู่กันแล้ว ตรงนี้เราก็จะได้เป็น AG จะไปคู่กับ I ก็คือบวกกับลบเนี่ยสลับคู่กันถัดมานะคะอีกอันหนึ่งเนาะตรงนี้เดี๋ยวขอเว้นสถานะไว้ก่อนนะส่วนอีกอันหนึ่ง K มันจะไปคู่กับ NO3 KNO3 แบบนี้เลยสถานะนะคะถ้ามันเป็นตะกอนให้น้องๆใส่ตะกอนไปแต่ถ้ามันไม่ใช่ตะกอนให้เด็กๆใส่ aqueous แบบนี้ได้เลยนะคะใส่ aqueous แบบนี้ได้เลยที่เหลือคือการดุลสมการเนาะเหมือนทุกตัวมันจะเป็น1:1:1:1ทั้งหมดเราเลยไม่จำเป็นต้องดุลสมการถัดมาข้อ3ข้อ3เนี่ยมันจะเป็นสมการการแทนที่ก็คือเราจะเอาตัวหนึ่งไปแทนที่อีกตัวหนึ่งนะคะเอาตัวหนึ่งไปแทนที่อีกตัวหนึ่งยกตัวอย่างเช่นโซเดียมไฮโดรคลอริกมีโซเดียมนะแล้วก็ตรงเนี้ยเอาไปรวมตัวกับ HCl
นะคะ หลักการเพิ่มนิดหนึ่งสมมติถ้าตัวนี้เป็นบวกแน่นอนว่ามันต้องอยากคู่กับลบและไล่ตัวที่เป็นบวกด้วยกันออกไปสมมติตัวที่มันเป็นลบมันก็ต้องอยากคู่กับบวกและไล่ตัวที่เป็นลบออกไปอย่างโซเดียมคลอไรด์แบบนี้เด็กๆดูนะมันคือ Na ถ้าเป็นประจุก็จะเป็นบวก1บวกกับ HCl H ก็เป็นบวก1กับ Cl ลบ1นะคะตรงเนี้ยเดี๋ยวเราอะจะเอาไปคู่กับคลอรีนแน่นอน แล้วไล่ไฮโดรเจนออกไป เพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้ก็คือ NaCl นะคะ NaCl บวกกับ H2 ซึ่ง H2 เนี่ยในที่นี้ก็คือแก๊สนั่นเองนะคะและ NaCl ก็จะเป็น aqueous นะคะ NaCl ก็จะเป็น aqueous ตามนี้นะและปฏิกิริยาสุดท้ายนะคะของบทนี้ก็คือปฏิกิริยา decomposition นะคะปฏิกิริยา decomposition ก็คือการกลับด้านของการที่เอามารวมตัวกันนะคะเช่นพี่นิ้งบอกว่าพี่นิ้งมีแคลเซียมคาร์บอเนต พี่เอาไปเผาก็จะกลายเป็นแคลเซียมออกไซด์บวกแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์แบบนี้เป็นต้นโอเคไหมตรงนี้ก็จะเรียกว่าปฏิกิริยาการแตกสลายนะคะโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้น้องๆก็ได้ไปหลายหัวข้อเนาะเริ่มจากการเรียกชื่อทั้งหลายใช่ไหมการเรียกชื่อชนิดของพันธะนะคะแล้วก็การดูการละลายน้ำตกตะกอนได้พื้นฐานไปเยอะเลยก็ยังไงฝากเด็กๆกลับไปทวนคลิปนี้นะคะทวนได้หลายรอบเท่าที่จะทำได้เลยนะคะ แล้วถ้าเกิดใครต้องการที่เนื้อหา TBAT เนาะเพิ่มเติมให้น้องๆเนี่ยสามารถติดต่อพี่ๆทีมงานได้เลยนะคะจะมีการเรียนได้ทั้งหมด2แบบเนาะอย่างที่บอกไปนะคะแบบแรกเป็นไพรเวตเลือกเวลาวันตามที่น้องๆสะดวกได้เลยแล้วก็มีอาจารย์หลายคนที่สอนวิชานี้นะคะแล้วก็แบบที่2ก็คือจะเป็นวิดีโอนั่นเองนะคะขอให้น้องๆทุกคนโชคดีกับการสอบ TBAT ค่ะ